แมวของคุณเครียดหรือเปล่า 5 สัญญาณที่ต้องระวัง 1. แมวเลียตัวมากผิดปกติ การเลียตัวคือพฤติกรรมปกติของแมว เพราะเขาต้องดูแลความสะอาดตัวเองตลอดเวลา แต่ถ้าแมวเลียอย่างเกินพอดี เช่น เลียจนขนบางเป็นหย่อมๆ หรือเลียจนเป็นแผลแดง อาจเป็นสัญญาณว่าเขากำลังเครียดหรือรู้สึกไม่ปลอดภัย บางตัวเลียแค่จุดเดิมๆซ้ำๆเป็นพฤติกรรมคล้ายกับมนุษย์ที่กัดเล็บเวลาประหม่านั่นแหละอาการแบบนี้เรียกว่า Psychogenic Alopecia คือการเลียจนขนร่วงพอเครียด พบบ่อยในแมวที่อยู่ในบ้านเงียบๆหรือไม่มีสิ่งกระตุ้นสาเหตุอาจจะมาจากความเบื่อหรือถูกจำกัดพื้นที่ก็ได้นะ 2. ขับถ่ายผิดที่ฉี่นอกกระบะแมวที่เคยเข้ากระบะอย่างดีแต่จู่ๆกลับฉี่บนเตียงหรือฉี่ใส่รองเท้าผ้าเช็ดเท้าทาสอย่างเราอย่ามัวแต่โมโหเพราะมันอาจจะเป็นสัญญาณของความเครียดลึกๆของน้องเขาเพราะแมวบางตัวจะแสดงออกด้วยการทิ้งกลิ่นไว้ในที่ที่มีความรู้สึกเช่นฉี่บนของทาสเพื่อขอความสนใจหรือเพราะรู้สึกโดดเดี่ยวแต่ใดๆก็ตามเราจะยังฟันธงไม่ได้ 100% นะหากมีความผิดปกติต้องพาไปพบสัตวแพทย์ก่อนเสมอเพราะอาจเจออาการผิดปกติได้เช่นกระเพาะปัสสาวะอักเสบแต่ถ้าหลังจากไปหาหมอแล้วไม่พบโรคแสดงว่าอาจมาจากอารมณ์ของน้องล้วนๆนั่นแหละบางบ้านที่มีแมวหลายตัวแมวเครียดจากการถูกแย่งอาณาเขตแล้วไม่พอใจกันก็ทำให้ฉี่มั่วได้ 3. น้องแมวชอบซ่อนตัว อันนี้หมายถึงกรณีที่แมวของเราเคยเดินเพ่นพ่านอยู่ดีๆอยู่ๆก็หายไปมุดอยู่ใต้เตียงหรือไม่ยอมออกมาทั้งวันอาจเป็นสัญญาณว่าเขากำลังเครียดจากสิ่งแวดล้อมเช่นเสียงดังคนแปลกหน้าการย้ายบ้านหรือมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เข้ามาอย่ามองข้ามนะเพราะแมวเป็นสัตว์ที่เก็บอารมณ์เก่งมากแมวจะหาสถานที่ปลอดภัยเสมอเวลาที่รู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกไปหรือไม่ปลอดภัยลองวางของเล่นหรือกลิ่นคุ้นเคยเช่นเสื้อผ้าเจ้าของใกล้จุดซ่อนตัวเพื่อให้รู้สึกอุ่นใจลองใช้แคทนิปคลายเครียดหรือขนมแมวให้เขาเล็กน้อยสังเกตดูว่าเขาซ่อนตัวนานแค่ไหนถ้านานเกิน 1-2 วันควรพาไปพบสัตวแพทย์เพื่อเช็คอาการนะคะ 4. นิสัยเปลี่ยนกระทันหันอันนี้จะต่างจากข้อ 3 เล็กน้อยตรงที่ถ้าแมวที่เคยอ้อนปกติแต่นิสัยเปลี่ยนไปกลายเป็นเฉยชาไม่สนใจเราพยายามวิ่งหนีเราหรือแมวที่เคยสงบกลับดุใส่ขู่และไม่ยอมให้แตะตัวหน้าตาบึ้งตึงเป็นตูดแมวเหมือนเราทำอะไรผิดพฤติกรรมเหล่านี้อาจมาจากความเครียดหรือความวิตกกังวลได้เหมือนกันโดยเฉพาะแมวที่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนสภาพแวดล้อมแล้วต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงทันทีหรือตัวทาสอาจมีกลิ่นบางอย่างติดตัวกลับบ้านมาเช่นกลิ่นแมวตัวอื่นหรือสัตว์อื่นวิธีการคือพยายามไม่บังคับจับน้องแมวอย่างเดียวถ้าเป็นไปได้ให้เริ่มจากการนั่งใกล้ๆน้องก่อนแต่ไม่จับไม่สัมผัสแล้วค่อยๆให้น้องแมวดมมือเราหรือสิ่งที่เราจับอยู่บ่อยๆเพื่อบอกเขาว่าไม่มีอะไรทุกอย่างปลอดภัยดีทำทุกอย่างให้เหมือนปกติให้สังเกตอาการหากน้องไม่ทานอาหาร 1-2 วันควรพบแพทย์เพื่อตรวจเช็คสุขภาพนะคะ 5. กินอาหารน้อยลงหรือกินมากเกินไปกรณีนี้จะแปลกเหมือนบางคนเลยเครียดแล้วบางคนก็กินเยอะบางคนก็กินไม่ลงแมวก็เหมือนกันบางตัวเครียดจนเบื่ออาหารไม่กินของที่เคยชอบเลยแต่น้องบางตัวก็กินรัวๆกินราวกับจะกลบความเครียดในใจพฤติกรรมแบบนี้ต้องเช็คนะเพราะอาจเป็นสัญญาณของความเครียดหรือสุขภาพไม่ดีอาจจะให้น้องลองอาหารเสริมวิตามินคลายเครียดแคทนิปหรือกลิ่นที่แมวชอบอาจช่วยได้บ้างบางทีแมวของเราอาจงอแงตามประสาเด็กแต่บางทีก็อาจมีอาการเครียดหรือมีอาการผิดปกติได้หากมีอาการเครียดหรือไม่พอใจเขาจะส่งสัญญาณบางอย่างให้เรารู้เสมออย่าเพิ่งดุหรือเข้าใจผิดว่าเขางอแงเพราะบางทีเขาแค่ต้องการให้เรารับฟังและอีกกรณีคือแมวเป็นสัตว์ที่ซ่อนความเจ็บปวดได้เก่งมากหากเราละเลยน้องอาจจะรู้อีกทีตอนป่วยหนักเลยก็ได้นะในธรรมชาติแล้วการแสดงความอ่อนแอหรือความเจ็บปวดออกมาคือการเปิดโอกาสให้ตัวเองตกเป็นเหยื่อของนักล่าได้ง่ายๆสัญชาตญาณนี้ยังคงติดตัวน้องแมวของเรามาจนถึงทุกวันนี้ค่ะพวกเขาจะพยายามเก็บอาการและทำตัวให้ปกติที่สุดเท่าที่จะทำได้แม้จะรู้สึกไม่สบายตัวแค่ไหนก็ตาม
ทาสแมวคนไหนเคยเจอสัญญาณแบบนี้กับแมวตัวเองบ้างพิมพ์มาแชร์กันหน่อยในคอมเมนต์นะเล่าให้เพื่อนๆฟังเพราะบางทีอาการอาจไม่ได้เหมือนกันเสมอไปหากชอบสาระแมวแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Cat Indie เพราะเราจะมาช่วยให้คุณเข้าใจน้องแมวให้มากขึ้นทุกวันหากใครต้องการสนับสนุนช่องสามารถอุดหนุนอาหารหรือทรายแมวที่ต้องใช้อยู่แล้วตรงลิงก์ในคลิปได้เลยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ